รอบนี้เอามาให้ดูครบสีเลยค่ะสีครีมสีฟ้าสีชมพูเครื่องทำแซนด์วิชมินิจากแบรนด์ซีเกิลนกนางนวลจากเดิมที่เขาออกมาแบบ4แผ่นทำความร้อนพี่ๆหลายคนซื้อไปติดใจเยอะเลยค่ะหลายคนอยู่คนเดียวบอกว่าขอตัวเดียวๆหน่อยได้ไหมซีเกิลจัดมาให้แล้วรอบนี้มาให้เลือกแบบ3สีกันเลยกำลังไฟ650 วัตต์ร้อนไวดีไซน์สวยสไตล์มินิมอลแผ่นทำความร้อนเขาให้มาทั้งข้างบนข้างล่างมีไฟแสดงสถานะที่สำคัญปลอดภัยได้มาตรฐานมีมอก.รับรองใช้ไปนี่ไม่ต้องกลัวไฟช็อตเลยค่ะแล้วของหมดไวมากรีบมากดนะคะ